โอ้มีแต่ยา เราจะเป็นอย่างนี้อ่ะพอมาสาวเพราะว่าเราเลิกงานมาเราก็มาได้หนาวก็มากับเด็กตัวนึง เอ้ก็กูจะไปกรุงเทพจะไปกรุงเทพเราอยู่จะไปแล้วพี่จะไปทำไมกูจะไปไล่ไปกิน คนบ้ามันยังรู้เรื่องไง สายยัน ให้เขามาคนร่างมันก็โตแล้วโบ้ไม่ได้ออกมาเอาไปหยอกลุ้นก็บ้ามันก็ฝนตกเลย พี่ก็พูดเยอะเนาะพี่จะไปไล่ใครนะพี่จะไปไล่ไปอยู่ห้องไม่คอยหรอกนะเด็กว่าเราผมบ้าแน่นะเรายังมุดจักเนาะ แสดงว่าปีนี้โบนัสเมื่อไหร่ที่นี่ทำประกันกันเลยทางนี้คือว่า ฝั่งนู้นมานี่ เรารู้อยู่แต่ว่า เห็นอยู่ สถานการณ์ไม่เป็น อีป้าลงฟ้าตามมาเป็นธุระส่วนตัวนิดนึง สภาพยังหลงอยู่ ใช้ป้า ไอ้นี่เทียบไปกันนอนได้ เราต้องเต้นไหมเนี่ยถ่ายวิดีโอนี่ไงเห็นหมดเลยอ่ะ บอลเตะบอล ถ่ายรูปมันก็นึกว่าเขาจะถ่ายรูปนะแต่ก็แบบอุตส่าห์เฮ็ดจ่างามๆมานางเจนเท่านางกินเมาอ้วกจบอุ้ยทำไมเพื่อนกูกินเตอร์จังเลยอ่ะกินเหล้าเกาหลีด้วยอ่ะ เมาอ้วกนอนจบ โซโจอยู่ไทยเท่าไหร่นะอยู่ไทยเท่าไหร่แต่ไม่รู้เท่าไหร่100 กว่าบาทแต่ว่าอยู่เกาหลี20 บาทเหมือนเหล้าขาวเลยจริงอยู่เกาหลีเหมือนเหล้าขาวอ่ะบ่ได้ฉันเป็นคนของประชาชน ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย น้องบอกว่ามันเป็นอย่าง กาเปิดงานหน่อยเร็ว แล้วที่สำคัญนะถ้าพี่อ้วกนะห้ามใครรูปหลังกูดูแลตัวเองได้ ออกมาของวันนั้นอีกอะวันนั้นยังไม่เป็นไรเลย คนไหนกินนิดเดียว วันนี้คน มันรีเควสมาว่าขอเป็นโซจู2 ขวดตอนนี้ทางหมดไปแล้ว1 ขวดแสดงว่านางมีชีวิตรอดแค่1 ขวดเท่านั้นนางมีรอดอีกแค่1 ขวดเจมเราหมดตัว ปลาลูกมองนะ เจมชื่ออะไรนะเจมชื่อจริงไหม เจอเดือนสักไงเดือนสักชื่อสาย เทมจิ ไม่ชื่อจริงชื่อ ศิลายุ ทวี ดาราช่อง3ก็เลย เรียนออดิโอมาให้เลย เราคิดว่าเราอยู่ในป่าหรอกไม่ได้ไม่ที่หาแต่ไม่เหมือนกล้องยังจำได้ เป็นไหมวอล์กนี่แหละถ่ายจากโคตรประเทศเดียวกัน ยา ถึงแค่หัวพอ ถ่ายเสียทับคน เ